ใช่ไปกันราดนี่เลยไปเลยใช่ไป
เฮ้ยโอ้ยทำน้ำหน้าเล่นเหลือเกินเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเลยพี่เกเดี๋ยวซ้ายเลยไปเลยไปเลยร้านกาแฟก็มีนะร้านกาแฟก็มีพี่นึกอ่ะร้านกาแฟ
ไปก็ได้ครับ ขอบคุณครับไปดูเลยขึ้นเลยขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อเบียดต่างตันไม่ใช่ไม่อยากขึ้นทางนี้ไงไม่ใช่โรเลียพิษไม่ใช่เราต้องลงมาอีกไม่ใช่ผมนึกว่าต้องยันแกขึ้นมาว่าเลยดีเลยมันไปตะบอลกี้ทำรถก่อนตื่นต้องเลยไปตะบอลไปนึงเดี๋ยวผมไหนทางให้ไป
อไปนึ่งเนี่ยพี่8 กิโลมนุษย์มันเขว่าเราปะนั้นนะมันถึงเขว่าเราปะนั้นนะมนุษย์อกเขมันหลัดทางนั้นแผลผีก็ไม่รู้เลยว่าตีได้ยินเสียงตรวจรับแล้วแต่มันกำลังคับอยู่ซึ่งก็ไม่อาจรับซึ่งก็ตรวจตู้แล้วแต่มันเอาเก่งตู้ตกรับก็ไม่มีสัญญาณมันออกมาทางไหนอะพี่มันเลี้ยวก้นมันหลัดหรือเก่งไปดูใช่ไหมผีก็ไม่รู้เลยผีตัวเก่งมากกับเขาบอกผีอยู่ว่านี่เขาเลี้ยวปั๊บก็มาเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปรอแป๊บเดี๋ยวเจ้าคนหนึ่งเมื่อกี้ตัวไม่รับเอากลับไปรีที่ก่อนแล้วเราไม่เคยเจ้าคนทีนี้ก็มาเลยมาทางนี้กันซึ่งก็เลยว่าต้องให้พี่เก๋ไปกับมูนู่ซึ่งขณะที่ใจสร้างคนมานี่เลยกันนะลูกแนวแล้วผีมากผีหล่อผู้นี้กำลังคิดว่าของผีนึงแต่มาก็เพื่อนนะใช่ไม่มีซึ่งจ้าว่าเจ้าป่าผีนึงไปก้อนมาเนี่ยมาก้อนไปหน้าตีกุญแจญาติ
ปีนึงวันนี้เดี๋ยวผมทีบขึ้นเองมาต้นหนังแต่ต้นหนังต้นขึ้นหนังเลยเดี๋ยวผมทีบขึ้นเองวิทย์เลยไม่ใช่ปีนึงก็จะไม่ปีนึงเต็มโรมาแต่โรมันก็ยังมาได้ไงแต่ปีจะไปไล่โมนูนไงซึ่งไอ้โมนูนฝ่าเวียนไปก็เวียนมาเวียนไปก็เวียนมาซึ่งเวียนไปก็เวียนมาเพราะซึ่งพอเวียนไปเวียนมาซึ่งมันเสียเวลาซึ่งเสียรถโรกันเพราะซึ่งแต่มัน GPS ว่ากันเด้อมันไปนึงที่เรามาวันนี้มันอาจจะผมจริงๆผมไม่แย่นั่นหรือนั่นแต่ว่าผมขี้กลานเพราะว่ามาผมไม่แล้วมันขี้มันขี้ไม่ใช่ชาบไปนึงเด็กในเมืองบอกข้าป้าไปหน่อยนั่นเลยมันไม่ได้นี่ยังไม่พลาดจุดนั่นที่จุดปีกยังไม่พลาดที่มันจมน้ำอันดีนะไม่ข้าไปไหนนู่นมาแต่ผลขาบูเข้าไปปีนึงเฮ้ยยังนังจ้ะเลี้ยงเบกหน้าเบกล่างมันลื่นไปนึงเลี้ยงเบกหน้าอย่าย้ำเลี้ยงเฉยๆมันจะโหลรถชายเกี้ยช่วยนี่เป็นขึ้นมาได้เพื่อหรือเปล่าไม่อยากแค่นั้นได้ดีเลยเป็นนึกว่าว่างมีบ้านคุณเราอย่างโบฟากได้ถ้าเราลงมานี่เป็นนึงกี่เลยควักเคยเดียลงไปสุดนู้นมาได้นุกอีตายหรือว่าเจ้าจนมาได้ทีนึงก็จนไปได้เพได้จนเยอะปุ๊บให้รถเครื่องฟิตนี่นี่จนเจอปุ๊บห้าเครื่องบีทว่าพี่นึง5เครื่องบีท5เครื่องเอวเยอะปุ๊บฟิตพี่นึงเครื่องนั่นเลยนะบ่อย่างบ่ปุ๊บเลยเครื่องเอวเครื่องบีทเนี่ยเนโน่เลยมาถึงเรามาทางบันนี้ไปนึงเราไม่เคยมากันนะเราบอกไม่ถูกเลยมาเลยต้องกับโครมเลยกับปุ๊ดมีราดไม่ก็ผมโดย่างมันไม่ก็บีเก๋ก็บีเก๋เป็นปุ๊ดที่ว่าพี่นึงทำเร็จเลยพี่นึงพี่นึงขี้พนไปเชียร์น้ำตกเดินลงเลยไปแล้วมั้งที่ว่าทำเร็จ
เทปูน ครับไปขึ้นหลังนี่ครับแกนนี่ผมเตะปุ้นครับ ได้กับผมได้ครับ คนเทหลังวัดเลยครับ ครับไปทางนี้ได้ไหมครับ น้องแร่ปุ้นตีแกล้งกันนะตีไม่ครับผมครับขอบคุณมากครับผมบื้อมาตึ้งดีเจปูนเลย ไม่เลยดีกว่ามันแข่งเลยนะไม่ต้องไปใส่ข้างนะจริงๆ เพราะว่าผมว่ามันต้องส่งตัว ข้างมือกันแค่พอไปลงดูนั่นเลยข้างเลย ตรงที่น้ำไรเนี่ยครับ ทางนี้เลี้ยมนี่ พี่นึงเดินไปเลยที่พี่นึง ลงไปทางนี้ก็ได้กันนะ ปีนเราไปทางนี้เลยพี่เลยอย่าเพี้ยนไม่รถลองเทคตัวขึ้นไปเออผู้มันต้องแข่สมาธิอยู่ใจเย็น